ไปมันก็ละลายเองคุณคิดว่ามันจะละลายไหมไม่โอ้ก็โอ้นี่แข็งเลยอ่ะหมดเลยปล่อยมันไปออกเดินทางรถเขามันบนนี้รู้ตัวเองว่าอยากมีผู้มาร่วมใจกลับบ้านเย็นนี้คงมีแค่เงาเป็นเพื่อนชีวิตก็เหมือนไม่มีทิศทางก้าวไปรบกับคำถามว่าวันนี้เราทำเพื่อใครกราบพระถ้าแม้นโดนได้ขอคนรู้ใจสักคนโดนได้ขอคนรู้ใจสักคนกับคำว่าคอยความฝันที่ยังไม่เจอหวังไม่เคยสิ้นเพราะใจติดดินดวงนี้มีเธอมอบกำลังใจล้นเหมือนฟ้าสร้างเธอเพื่อมารักกันมีหวังกลับมาแววตาน้องยังยิ้มให้มองตาทุกครั้งก็เห็นคำว่าสู้ต่อไปทำหน้าที่แฟนไม่นานนี่เรามาพบกับบรรยากาศที่หนาวเย็นจะเยือกนะครับ ออกล่าปลาแซลมอนอีกแล้วนี่ครับก็ใช้เหยื่อเนี่ยใช้เหล็กตีแซลมอนแล้วก็จะมีลาพาล่าด้วยครับเอาลาพาล่ามาเล่น3ตัวลาพาล่าตัวน้อยนะครับซูฟิกลาฟาล่าติดตามชมดูนะครับว่าจะได้อะไรมั่งแต่อยากได้ตัวแบล็กทราวอะไรที่เขาเรียกที่นี่เขาเรียกปลาลิงครับเราชมกันเลยครับติดตามชมกันเลยบรรยากาศนี่บรรยากาศน้ำแข็งก็ดูไปเรื่อยๆนะครับเป็นน้ำแข็งแล้วแต่น้ำยังไหลน้ำไม่เป็นน้ำแข็งนะครับดูความหนาวเย็นจะเยือกมาเราเล่นกันตรงนี้เลยหนาวหน่อยนะครับเย็นมือ น
โดนอีกแล้ว เขาเก่งจัง เขาเก่งมาก ดูขนาดสวิงผมยังแข็งอ่ะ คิดดูดิเห็นไหม ปล่อยแล้วเหรอคุณปล่อยไข่แล้วเหรอน่ะไข่ออกเต็มเลยอ่ะเอาคุณเอาคุณตาคุณไม่อยากได้ปลาเนี่ยคุณก็แย่แล้วมาคนนี้จับปากมันขึ้นมามันอ่ะเดี๋ยวเอาเบ็ดเอาปลามันจะตายมันอ้าปากงั้นแล้วมันตายคุณเล่นไม่อยากได้ปลาไงเนี่ยเอามันขึ้นมาเอาแค่ไว้ทั้งตัวเผื่อใครเราจะมาเราให้เขาสวยด้วยกระโดดตายไหมเหรอปล่อยไว้บ้างมันก่อนไปด้วย บ๊ายบายเอามาทำเบ็ดให้หน่อย ปล่อยไปแล้วครับเมื่อกี้ ปล่อยมัน ท้องมันเป็นแผลมันไข่ด้วย อันนี้ของจริงครับ ฮะ เป็นไง กนกวันโดนอีกแล้ว ตัวไม่น่าจะใหญ่นะ ฮะ ตัวไม่น่าจะใหญ่โอ้ยอะเดี๋ยวนี้เหรอมันไม่มีแผลเอาแล้วครับตัวเนี้ยมาแล้วครับมาแล้วครับสวยด้วย มายัง มาแล้วตัวน้อยคุณ อ้าวโดนอีกแล้ว อะไรเนี่ยยังไม่ได้ดูตัวเลย คงใจอยากปล่อยอะ โอ้ย เย็นมือ ใจอยาก ขนาดใส่ถุงมือเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยครับ มือเย็น เดี๋ยว
ไปเปลี่ยนถุงมือใหม่กันโดนอีกหนึ่งแล้วครับโดนอีกหนึ่งแล้วครับ ไปแล้วครับเฉยเลยตัวเบ็ดไม่ดีแน่เลยยังพอได้อยู่มาสุดเฉยเลยเราครับอยู่ไหนครับฮะโอ้ยได้เป็น5เป็น10เนาะแล้วโดนตีสปินครับแฟนได้เป็น10แล้วก็เอามั่งปล่อยมั่งตอนนี้ปล่อยไป5-6 ตัวแล้วเหลือเอาแค่3 ตัวเองครับแล้ววันเอาสายไม่เกิน20 โลนะครับ สายเอ็นเอาประมาณสัก15 โลก็ได้0.35หรือเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่ดูไซส์ไม่เกิน15 โลอ่ะสายเล็กสัก15 โล20 โลก็ได้20 โลมันใหญ่ไปมันตีไม่ออกสัก15 โลก็ได้ดีอันนี้แฟนใช้12 โลครับเอาลังโฟมเอาอะไรมาเยอะๆนะพวกนี้นะเดี๋ยวจะส่งไอ้นี่ให้ดูส่งปริ้นให้ดูเอาจากบีเทมมาน่ะบีเทมมาปิดหรือยังมีหรือเปล่าอ๋อใช่เหมือนกันเลยนี่แหละโดนปลาดีมากเลยอ๋ออยากได้ดีบัวมีดีบัวไหมอ๋อโอเคครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จะมาสักกี่โมงอ่ะโอ้มาเลยมาแต่เช้าเลยมาสว่างที่นี่เลยครับอ๋อครับผมเดี๋ยวมาเจอกันที่นี่เลยพรุ่งนี้นะครับผมครับมาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตกช่วยโอ้ยเอาเป็น10เลยเอาเป็น10-20 ตัวก็ได้3 คนนะ
ครับครับ เอารีบเอาเลือดมันออกซะ เดี๋ยวเชือกมารัดคอนะ เชือกอยู่ดีนั่นน่ะเห็นว่านุกวางไว้นุกมัดไว้เรียบร้อยแล้วตัวใหญ่ก็ทำปากเข็ม ผู้ใหญ่ก็ทำครับโอเคหมด ฮะ ผู้ใหญ่ก็ทำจริงอะไรครับเราหันมาบ้างเราเสิร์ฟเพื่อนเปียกสีก็กินก็กินเสมอเอาแล้วใส่ที่เย็นไว้เธอก็กินต่อกินแล้วมันดีกว่าปลาแห้ง เชือกฮะไม่แหวน ครับผม ตอนนี้ฟ้าสางครับ แสงสว่างปลามันไม่เล่นเหยื่อเหล็ก ก็เลยเปลี่ยนวิธีเล่นแมลงครับ แมลงใช้เบ็ดตัวเดียว อันนี้ทำเองครับผมแล้วก็ใช้ตะกั่ว40 กรัมครับตะกั่ว40 กรัมตะกั่วนี้สายหน้ายาว2 วาจากตะกั่วครับผมดูวิธีเล่นเล่นสนุกตีเบ็ดแล้วก็ปล่อยมันไหลเลยครับ ไหลไปตามน้ำลึกๆเดี๋ยวปลามันก็เข้ามากินแมลงถ้ามันเจอครับสวยตัวนี้โดดเหมือนริ่งเลย
ดออกแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมกล้องให้ดูบรรยากาศนะครับ เวลาปลาขึ้น ปลาเยอะมากแล้วผมก็จะตีเบ็ดไปเรื่อยๆครับแล้วนี่ปลายังไม่ลงทะเลมันยังไม่หนีไปไหนเลยนะครับเดี๋ยวจะหมุนกล้องให้ดูบรรยากาศสวยๆเวลาปลาขึ้นดูครับจะได้ดูบรรยากาศจะได้ดูปลาเวลาปลามันขึ้นนะฮะปลามันจะขึ้นไกลๆนู้นทางปลายเบ็ดผมนะโอ้ยมองไม่เห็นอ่ะเป็นอกวานโดนนะครับปลาขึ้นด้วยอุ้ยโหนดอุ้ยแรงด้วย แล้วตอนนี้โดนไหมล่ะ โอ้ยกระโดดด้วยฮะได้ไหมเท่เออเห็นไหม เดินมานี่ตักเองเลย อืม เดินลงข้างล่างตักเอง เอาไหมคะตัวนี้เอาไหม เอาสวยเอาไซส์ขนาดเนี้ยไซส์ขนาดเนี้ยสวยงาม อ๋อนี่ตัวผู้สวยครับ ตัวเนี่ยตัวผู้สองตัวเลยเนาะเก่งไหม เก่งมาก
ผมโดนปลาแล้วครับ ต้นฝั่งนู้น วันไหนผมได้ผลแล้วครับ ขอให้มาแล้วครับอุ้ยคนละตัวครับ ตัวน้อยเอาครับอันนี้ ตั เอา ว ไหม ด้วย สวยๆ อ้าว สวยไหมสวยไหม เรียบร้อยเป็น1 ตัวแล้วครับ เลือดไม่ไหลไม่มีเลือดหรอได้1 ตัวครับ ประมาณโลกว่าๆตัวนี้ ตัวกำลังกินครับ อยากได้แต่ตัวผู้ ตัวเมียไม่อยากได้แล้ว เล่นต่อ หลังจากที่เงียบไปนานผมก็โดนอีกแล้วนะครับ Vieni tää. Jäljellä kun eilen oli. Vähän sen tukimpi. Nyt enää muuta se ei yhtään jäisiä. Minä edetään täällä sukkana, mitä tapahtuu. Taas tuolla vitun pitkältä. Ja Tilhi, bensalatko toimii? Ihan selkeä. Ja pieni tää on, ei tää mikään iso. No joo, vähän iso. Ei se paistitaimen, kun Santeri halusi se paistitaimen. Sủi, sủi.ตัวนี้สวย เอาครับ
Noin varmaan on. Syödään sama kala hyvällä se käy. 16 peskaa, niin ne syö sen. Ei se siitä. Nämä on hanskaa, joita ei kahdia millään. Joo, hanskat pohjat. Ehkä heitä menee vaan, tuli itse tarvittaa, niin heitä menee. Älä heitä. Aika kunnia painaa ruokaa. Hyvin tehtävästi. Siitä on pitkään tuomaan. Kato, se on siirtyä. Sähkö. Eikö ole koko kanssa koukkupuolella?เสร็จไปหนึ่งเดี๋ยวรอดูผลงานตอนท้ายๆนะครับจะให้มาดูนี่ผลงานที่ได้ครับผมภาพมันอาจจะนี่2 ตัวครับ2 ตัวแล้วจุดตรงนี้2 3 4 5 6 ตัวได้7 ตัวแล้วทั้งหมด7 ตัวอยู่ข้างบนอีกตัวหนึ่งครับแต่เราก็ผมแยกไว้ข้างบนนู่นบนกระต๊อบนึงครับมาอันนี้เราคงจะล่ำลากันแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆครับผมบรรยากาศรอบๆสวยมากครับใบไม้ร่วงหมดแล้ววันนี้ได้แต่ตัวผู้ตัวเมีย2 ตัวปลาสีไม่ค่อยสวยแล้วปลาแซลมอนครับผมสีมันออกดำแล้วมันเปลี่ยนสีนี่ครับบรรยากาศรอบๆแบ่งปันบรรยากาศสวยๆให้ดูครับผมเดี๋ยวคงจะล่ำลากันแค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับนักตกปลาเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมชาคริตพาทิสงขอบคุณครับสวัสดีครับ